ที่อีสานนะครับน้ำขึ้นถนนนะครับน้ำทะลักขึ้นถนนก็ออกหาแทงฉมวกนะครับแต่ว่าคนมีฉมวกนะครับไม่ได้แทงนะครับคนที่ไม่มีฉมวกกลับได้แทงนะครับนี่ครับคนมีฉมวกนี่ครับถือขวานนะครับเดินไปหาฉมวกหลังบ้านฉมวกหายครับมีใครหยิบไปนะครับประจำเลยนะครับโอ้สงสัยต้องซื้อฉมวกมาไว้ให้เช่าเลยครับวันนี้ซื้อฉมวกมาแต่ไม่ได้ใช้นะครับต้องให้เช่าเลยครับซื้อมาไว้สัก10 ตัวแล้วนี่ครับต้องหาขวานหามีดมาหาปลาเนี่ยโอ้ยับนะบองไถ ผ่านโชดนะครับแห่งลุ่มแม่น้ำคลองตัน นี่ครับเมื่อกี้สังหารแทงได้หนูพุกด้วยนะครับธรรมดาที่ไหนนี่ครับนี่คือสายน้ำจากพายุโนรูนะครับเอาปลามาด้วยนะครับส่วนฉมวกผมไม่รู้ใครมายืมไปถือยืมเหมือนไม่ได้ยืมนะครับเพราะว่าเจ้าของไม่รู้ตัวคือมาเอาไปเลยผมก็ตั้งใจจะเอามาแทงนี่แหละครับเดินไปจุดที่เก็บฉมวกก็ไม่เจอฉมวกยับนะบองไถดูปลาดุกตัวนี้ครับวิ่งมาขึ้นบกต่อหน้าต่อตาครับผมมุดอยู่ตรงดงหญ้าครับปลาดุกนาครับวันนี้รู้สึกว่าจะหมานนะครับได้เยอะพอสมควรครับหมานครับตัวใหญ่พอสมควรดุกนาธรรมชาตินะครับน้ำยังคงไหลแรงนะครับผมตรงถนนนะครับมาจาก3 แยกไหลลงมานี่ครับปลาขึ้นไปที่ถนนอีกตัวนึงครับปลาช่อนครับตัวนี้ขึ้นมาบนบกเลยครับนี่ขึ้นมาให้จับง่ายๆนะครับบางคนว่าใช้ขวานมันจะหมานไหมนี่ครับดูผมลงเมื่อกี้ผมลงไปจับตัวใหญ่ในน้ำครับผมจะไม่ใช้ฉมวกครับเพราะว่าฉมวกโดนคนเอาไปใช้นะครับเลยใช้ขวานหมันไม่หมานเดี๋ยวดูจำนวนครับว่าจะได้เท่าไหร่เคยดูตอนเช้าครับตอนนี้ก็ตี 4แล้วนะครับใกล้ตี 4แล้วขึ้นมาบนถนนแล้วครับชนนี่นะครับได้เรื่อยนะครับผมใช้ขวานกระแทกเอานะครับไม่ใช่เอาขวานจามนะครับหากินหาอยู่นะครับวิถีชีวิตอีสานนะครับเวลาน้ำมาเราก็ต้องหาปลานะครับไปจับจ่ายตลาดตรงนี้ก็ไปไม่ได้นะครับถนนขาดหมดนะครับพายุโนรูนะครับเล่นงานถนนเป็นอัมพาตหมดครับไปตลาดไม่ได้ก็ต้องออกมาหาปลาอย่างนี้นะครับน้ำก็ยังไหลมาเรื่อยนะครับเขื่อนเขตพื้นที่อำเภอสังขะขาดหลายที่นะครับน้ำก็ไหลแรงครับนี่คือกลางถนนนะครับผมยืนในถนนทางโค้งเข้าหมู่บ้านนะครับซุ้มป้ายประตูอยู่นี่เลยซุ้มป้ายประตูหมู่บ้านหัวกระบือครับอำเภอสังขะจะลองหาเรื่อยๆนะครับว่าเราไปตลาดไม่ได้มันขาดหมดครับมันนะครับนี่เห็นลอยอยู่ในน้ำนะครับผมวิ่งมาดักข้างหน้าครับนี่ครับตัวยาวเลยครับใช้เต็มท้องเลยครับปลาธรรมชาตินะครับหาอยู่หาอยากหากินนะครับหากินแบบธรรมชาตินะครับอันนะครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับโลกว่าแน่นอนครับหนักมากครับปลาทะลักมากับพายุโนรูนะครับนี่ครับปลาช่อนตัวนี้ผมหายังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปเก็บก่อนครับตัวนี้ใหญ่มากตัวใหญ่มากครับต้องเอาไปเก็บก่อนครับเดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นมาจากถนนที่น้ำท่วมขังนะครับ
นี่ครับเสียงน้ำยังไหลแรงเลยครับตัวนี้มันผมเห็นสีทองทองครับลอยไปในน้ำไหลนะครับผมเลยวิ่งไปดักหน้าตีเอาครับตัวนี้หากินหายากครับอย่าโลกสวยนะครับได้กับข้าววิถีหากินนะครับใหญ่พอสมควรครับใหญ่ครับโลกว่าเลยครับตัวนี้รับประกันน้ำหนักเลยถ่ายกลางคืนอาจจะตัวเล็กครับตัวจริงใหญ่มากครับดูเปรียบเทียบจากข้องยักษ์ใส่ปลานะครับนี่ครับมันหมานครับตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับเที่ยงคืน1 นาทีนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่วงนี้ยังไม่ได้เข้าป่านะครับช่วงพายุแล้วก็รับเหมานะครับรับเหมาแต่ละงานก็เป็นเดือนจะเสร็จนะครับเลยไม่ได้เข้าป่านะครับเว้นจากเข้าป่าก็หาปูหาปลาอย่างนี้เลยครับสวัสดีครับ